ขณะที่รถม้าได้วิ่งบรรทุกสินค้าไประหว่างทางกล่องไม้ได้เปิดออกเผยให้เห็นแม่ไก่ตัวหนึ่งมันมองซ้ายมองขวาราวกับกำลังสับสนว่าที่นี่คือที่ไหนกันก่อนที่มันจะใช้ปีกและเรี่ยวแรงที่มีอยู่นั้นบินออกจากรถม้าแล้ววิ่งหายเข้าป่าไป เจ้าแม่ไก่มันอ่อนแรงเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางมันเดินหนีมาไกลจนกระทั่งได้พบกับตายายที่อาศัยอยู่ในป่าและนี่คือเรื่องราวของแม่ไก่ที่อาศัยอยู่กับตาและยาย ณชายป่าแห่งหนึ่งมีตากับยายอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็กๆตาวัย70ปีรูปร่างผอมผิวเหี่ยวย่นชื่อตาใจส่วนยายอายุ65ปีชื่อยายบุญยายเป็นผู้หญิงที่ตารักที่สุดเป็นคนอารมณ์ดีมีสีหน้ายิ้มแย้มยายบุญชอบทำกับข้าวในตอนเช้าและรอกินข้าวพร้อมตาใจเสมอทั้งสองคนอยู่ด้วยกันมานานแม้ร่างกายจะชราลงแต่ความรักของตาใจที่มีให้กับยายบุญนั้นก็ไม่เคยลดลงเลยทั้งสองคนมีฐานะยากจนเป็นเพียงชาวสวนที่หาเช้ากินค่ำตอนเช้าทั้งสองคนจะไปทำนาและกลับเข้าบ้านมาในตอนค่ำระหว่างทางยายบุญจะเก็บผักที่เดินผ่านข้างทางมาไว้สำหรับทำกับข้าวที่บ้านของตาใจและยายบุญเลี้ยงแม่ไก่ตัวหนึ่งชื่อเจ้าโต้งในทุกวันตอนเช้าก่อนตะวันจะขึ้นจะได้ยินเสียงเจ้าโต้งคอยปลุกขันตากับยายอยู่เสมอยายบุญจะนำข้าวเปลือกและเศษผักที่เหลือจากการทำกับข้าวมาโปรยไว้ให้เจ้าโต้งได้จิกกินกุ๊กกุ๊กกุ๊กเจ้าโต้งมากินข้าวเร็วกินเยอะๆเองจะได้โตไวๆ เช้ามืดคืนหนึ่งเจ้าโต้งไม่ขันแบบทุกวันวันนี้มันส่งเสียงร้องแปลกๆดังมาจากเล้าไก่ที่อยู่ข้างบ้านตาใจได้ยินก็เกิดความสงสัยจึงเดินเข้าไปดูที่เล้าไก่ก่อนจะใช้สายตามองหาต้นเสียงของเจ้าโต้งแล้วตาก็เจอกับเจ้าโต้งที่กำลังนอนกกลูกๆของมันตาใจยิ้มอย่างดีใจก่อนจะเรียกยายบุญที่กำลังทำกับข้าวมาดูเมื่อยายบุญมาถึงเห็นเจ้าโต้งกำลังนอนกกลูกไก่ก็ได้ใช้มือลูบหัวเจ้าโต้งเบาๆยายบุญมองดูลูกไก่ที่โผล่หัวออกมาจากปีกของเจ้าโต้งด้วยความเอ็นดูก่อนจะนับแล้วได้ลูกไก่ทั้งหมด7 ตัวทั้งตากับยายมองหน้ากันด้วยความดีใจก่อนจะปล่อยให้เจ้าโต้งได้ทำหน้าที่แม่ให้ลูกๆของมัน ในทุกวันตอนเช้าลูกไก่จะเดินตามเจ้าโต้งแม่ของมันไปทุกที่ส่วนเจ้าโต้งมันก็คอยดูแลลูกๆของมันเป็นอย่างดีเจ้าโต้งจะคอยสอนให้ลูกๆของมันรักกันรู้จักแบ่งปันสามัคคีกันและมีเมตตาเจ้าโต้งได้บอกกับลูกของมันในทุกวันว่าตากับยายเป็นผู้มีพระคุณทั้งให้ข้าวน้ำและที่นอนที่แสนอบอุ่นหากเมื่อไหร่มีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็จงอย่าลังเลลูกๆของเจ้าโต้งต่างยืนรับฟังคำที่แม่สอนอย่างตั้งใจเมื่อย่างเข้าฤดูฝนทำให้ช่วงนี้มีฝนตกบ่อยตาใจเห็นฟ้าที่กำลังตั้งเขามืดมาก็ได้เลิกทำสวนแล้วเดินกลับบ้านในทันทีขณะที่ตาใจกำลังเดินทางกลับบ้านระหว่างทางได้พบกับพระธุดงค์รูปหนึ่งที่กำลังนั่งสมาธิอยู่จึงเข้าไปกราบแล้วรีบกลับบ้านเมื่อตาใจกลับมาถึงบ้านก็ได้เล่าเรื่องราวที่พบพระธุดงค์ให้ยายบุญได้ฟังก่อนที่ทั้งสองคนได้ตกลงกันว่าพรุ่งนี้จะไปใส่บาตรพระพอเมื่อร่างกายชราลงแล้วก็แทบไม่มีโอกาสได้ทำบุญใส่บาตรเลยแต่ทั้งตาและยายได้นั่งคิดกันว่าพรุ่งนี้จะนำอะไรไปใส่บาตรเพราะตอนนี้ผักและผลไม้ที่ปลูกไว้ก็ยังไม่โตพอที่จะให้เก็บเกี่ยวและนำมาทำกับข้าวได้จนกระทั่งจู่ๆเจ้าโต้งได้พาลูกไก่เดินมาจิกกินอาหารหน้าบ้านทั้งสองคนมองหน้ากันก่อนที่จะตกลงกันว่าจะนำเจ้าโต้งมาทำกับข้าวเพื่อไปถวายพระในวันพรุ่งนี้ เจ้าโต้งเมื่อได้ยินเรื่องราวทั้งหมดที่ตากับยายปรึกษากันมันก็ได้กลับมาบอกเรื่องราวต่างๆและบอกลาลูกๆของมันเจ้าโต้งได้บอกย้ำกับลูกไก่เสมอว่าเมื่อมีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณตากับยายก็อย่าได้ลังเลทั้งเจ้าโต้งและลูกไก่ต่างยืนร้องไห้ด้วยความเสียใจคืนนั้นเจ้าโต้งมันได้นอนกอดลูกๆของมันเป็นครั้งสุดท้าย
ช้าวันรุ่งขึ้นตาใจได้เตรียมก่อกองไฟและนำหม้อต้มน้ำไว้ให้เดือดรอที่จะนำเจ้าโต้งมาต้มเพื่อทำกับข้าวเมื่อถึงเวลาตาใจก็ได้พาเจ้าโต้งมาที่ลานประหารของมันก่อนที่จะนำร่างไร้วิญญาณของเจ้าโต้งใส่ในหม้อน้ำต้มเดือดทุกการกระทำของตาเหล่าบรรดาลูกไก่ทั้ง7 ตัวที่ได้ยืนมองแม่ของมันจากไปอย่างทรมานก่อนจะพูดคุยกันว่าเมื่อแม่ได้มีโอกาสตอบแทนบุญคุณตากับยายด้วยชีวิตถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ขอตอบแทนบุญคุณตากับยายด้วยชีวิตเช่นกันก่อนจะพากันเดินเข้ากองไฟตายตามแม่ไก่ไปด้วยบุญของการกระทำในครั้งนี้ทำให้ดวงจิตของลูกไก่ทั้ง7 ตัวได้จุติไปเกิดเป็นดาวลูกไก่7 ดวงบนท้องฟ้าตากับยายเมื่อได้เห็นก็ตกใจไม่คิดว่าลูกไก่จะรักแม่ของมันมากจนยอมมอบชีวิตตายตามไปพร้อมกับแม่ของมันทั้งตากับยายยืนมองเปลวไฟที่กำลังลุกเผาร่างแม่ไก่และลูกไก่ไปพร้อมกันด้วยความเสียใจ ทั้งหมดนี้คือเหตุการณ์นิมิตของพระธุดงค์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ก่อนที่ตาใจจะกราบพระธุดงค์แล้วรีบลุกขึ้นกลับบ้านพระธุดงค์ได้เทศน์สอนตาใจเกี่ยวกับการทำบุญว่าโยมการทำทานนั้นเป็นเรื่องดีแต่ให้ทำเท่าที่ตนทำไหวทำแล้วต้องไม่เดือดร้อนตัวเองและไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น จากนั้นตาใจก็ได้กราบลาพระธุดงค์แล้วเดินกลับบ้านเมื่อมาถึงบ้านตาใจก็ได้เล่าเรื่องราวที่พบพระธุดงค์ให้ยายฟังก่อนที่จะปรึกษากันว่าจะทำอาหารไปใส่บาตรพระในวันพรุ่งนี้แต่เมื่อทั้ง2 คนได้ปรึกษากันแล้วก็ไม่มีอะไรที่พอสำหรับการนำไปใส่บาตรเลยจนเมื่อเจ้าโต้งแม่ไก่ได้เดินพาลูกๆของมันมาจิกกินอาหารหน้าบ้านเมื่อตาใจนึกถึงคำสอนของพระธุดงค์แล้วก็ได้บอกกับยายว่าถ้าพรุ่งนี้เราไม่มีอะไรไปถวายพระเราก็ไปกราบไหว้ด้วยใจก็พอสุดท้ายแล้วตาใจกับยายบุญก็ได้นำเศษผักและข้าวเปลือกมาโปรยให้เจ้าโต้งและลูกๆของมันได้กินอย่างมีความสุขนิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าการทำบุญเป็นเรื่องที่ดีแต่การทำบุญควรอยู่บนพื้นฐานของความดีไม่ทำให้ตนเองลำบากและไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นดูจบแล้วกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ